รู้ว่าในไทยมันแมสมากน้อยแค่ไหนมันดังมากนะตอนนี้เพราะว่าเมคอัพอาร์ติสต์นะคะของคิมคาร์เดเชียนที่แต่งหน้าให้คิมคาร์เดเชียนตลอดคือมาริโอเนี่ยเขาเนี่ยทำลายเครื่องสำอางมาทำมาสักพักแล้วล่ะน่าจะเป็นปีได้แล้วอะเซอร์เรียลสกินคือมันต้องแบบเป็นผิวที่แบบผิวจริงๆอะเซอร์เรียลอะทุกคนฟิลนั้นเลยนะฮะแพ็กเกจหรูหรามาทำมากๆฮะตามสไตล์เมคอัพบายมาริโอนี่ก็แอบสว่างอยู่นะพื้น 18W ก็ไม่แย่นะก็ดูเป็นแบบฝ่อเดียนแทนๆอะเนื้อมีความแบบครีมมี่แมตต์มากๆเลยแบบครีมมี่แบบแม็กสตูดิโอฟิกอะเนื้อเป็นฟิลแน่นๆแบบนั้นอะแล้วสีฟุกก็รู้สึกว่าเพี้ยนทั้งคู่เขาไม่น่าจะเอาชื่อเสียงมาแลกเหมือนไคลี่ต่อเล่นสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะกลับมาแบบจริงจังเวอร์ปี 2023 นี้นะ23 24 วันเนี้ย23สิใช่ปะฉากเชิญอะไรต่างๆเราตั้งใจทำตั้งใจเซตปีนี้บอกไปแล้วว่าตั้งใจว่าจะให้เป็นปีที่ทำเกี่ยวกับคลิปแต่งหน้าเยอะขึ้นเพราะรู้สึกว่าอยากทำหน้าที่ beauty blogger โดยที่ตัวเองเป็นคนแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาให้ดีที่สุดนะฮะก็พูดตรงว่าในบ้านเรานะครับวงการเมคอัพบ้านเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างซ้ำๆจำเจอะไรอย่างเงี้ยพวกจะมาทำการหน้าแบบสายฝอที่แบบเป็นการสอนแบบจริงจังมากขึ้นแล้วเพราะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนชอบแต่งหน้าสายฝอเยอะขึ้นอะไรเงี้ยวันนี้ถ่ายตอนเช้าแล้วช่วงวันเที่ยงกว่าๆเห็นไหมว่าแดดกำลังแยงเข้ามาพอดีที่บ้านหน้าต่างพอดีนะคะทุกคนทุ่ม 22ค่ะทุกคนชอบแต่งงานกลางคืนมากแต่ก็อยากได้แสงแดดนั้นก็ว่ากันไปนะคะทุกคนวันนี้ตามชื่อคลิปค่ะต้องบอกก่อนว่าไม่รู้ว่าในไทยมันแมสมากน้อยแค่ไหนมันดังมากนะตอนนี้เพราะว่าเมคอัพอาร์ติสต์นะคะของคิมคาร์เดเชียนที่แต่งหน้าให้คิมคาร์เดเชียนตลอดคือมาริโอเนี่ยเขาเนี่ยทำลายเครื่องสำอางมาทำมาสักพักแล้วล่ะน่าจะเป็นปีได้แล้วอ่ะก็คือดังตั้งแต่ช่วงพาเลตอันแรกเลยมาสเตอร์แมตต์มาสเตอร์สักอย่างนึงที่เป็นรุ่นแมตต์ผมก็เพิ่งสั่งมาเหมือนกันล่าสุดเราเป็นสายรองพื้นอยู่แล้วเป็นคนชอบใช้รองพื้นมากๆหลายเปลี่ยนไปเรื่อยเมคอัพมาริโอนะฮะเขาออกรองพื้นมาใหม่ค่ะทุกคนนี่เป็นรองพื้นนะฮะ by Mario นะคะเมคอัพ by Mario เซอร์เรียลสกินนะฮะเซอร์เรียลสกินฟาวเดชั่นฟาวเดตินนะฮะต้องบอกก่อนไม่เคยได้ยินคำว่าเซอร์เรียลสกินคือมันต้องแบบเป็นผิวที่แบบผิวจริงๆอะเซอร์เรียลอ่ะทุกคนฟิลนั้นเลยนะฮะก็คาดหวังค่ะทุกคนเพราะว่าเมคอัพมาริโอเนี่ยก็คือถ้าพูดท็อป 3 ของอเมริกาปุ๊กก็ให้แซมดีกว่าแซมที่ชอบแต่งหน้าให้เบลล่าเป็นยุคแบบ80 90หน่อยแพทชานะฮะแล้วก็เมคอัพบายมาริโอมีอีกท็อป 5แล้วกันเมคอัพบายแอเรียลนะฮะเมคอัพแอเรียลนิกกี้เมคอัพนะฮะทุกคนที่ฟุกชอบกัน5คนนี้ที่ชอบเอาเป็นว่าเขาออกรองพื้นใหม่ละกันแล้วตอนนี้มันดังมากมันออกมาแบบไม่รู้กี่20-30 เฉดสีเยอะมากทุกคนแล้วฟุกก็รู้สึกว่าสีมันเยอะจังว่ามีทั้งเนเชอรัลมีทั้งโอลีฟมีทั้งโทนวอร์มมีทั้งโทนคูลโห3-4 โทนไปหมดฟุกก็เลยแบบเอาไงดีวะไม่จะเลือกอะไรดีก็แบบเลือกมา2เบอร์ที่คิดว่าน่าจะใกล้เคียงที่สุดแต่ว่าพยายามเลือกให้มันโดดจากกันนะไม่ใกล้เคียงกันมากเพราะกลัวว่าใกล้เคียงกันมากเราเป็นสามารถเชดดิ้งบอนเซอร์อะไรได้แต่ถ้าแบบห่างกันหน่อยเรายังได้รู้ว่าเราจะได้ใกล้เคียงไหนมากที่สุดนะฮะฟุกสั่งไปจะมีเบอร์ 8N นะฮะก็คือเป็นโทนเนเชอรัลนะครับกับ 18W ก็คือเป็นวอร์มนั่นเองก็คือสั่งมา2โทนนะคือซึ่งเขามีกิมมิคตรงที่ว่ากล่องเขาเนี่ยเป็นกระดาษแข็งนะฮะกล่องสวยมากแพคเกจจิ้งสวยมากบอกก่อนนะเราไม่มาทำจริงจกตานะเพราะว่ารู้สึกว่าทำไปก็เท่านั้นเพราะว่า1เลยมันเป็นสินค้าอเมริกามันต้องพรีออเดอร์มันไม่ได้หาซื้อง่ายๆมากทดสอบอะไรไปคนก็อาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่าอินหรือแบบตีตลาดคันนั้นไม่ใช่แบบสินค้าแบรนด์ไทยที่มันจะแม้คันนั้นแต่ว่าแค่รู้สึกว่าคนที่ชอบสายฝอหรือคนที่แบบอินกับเครื่องสำอางอเมริกาเนี่ยน่าจะแบบอยากให้ฟุกทำมากๆเหมือนกันเพราะคนก็ส่งมาเยอะมากๆนะฮะก็นั่นแหละค่ะแพ็กเกจเขาสวยมากๆบอกเลยว่าแพ็กเกจหรูหรามากแล้วก็มีกิมมิคตรงที่เขาจะเจาะรูแบบว่าทำไดคัตด้านข้างตรงนี้ให้เห็นสีรองพื้นนะฮะก็อันนี้เป็น 8N นะคะทุกคนอยากดู 8N กันก็มีความแบบเนเชอรัลนั่นแหละแต่ว่าก็แอบสว่างอยู่นะแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ฟุกใช้ได้อยู่แล้วแต่ว่าถามว่าจะเป็นสีที่ฟุกชอบไหมอีกเรื่องหนึ่ง 18W ก็คือเป็นวอร์มอันนี้น่าจะตอบโจทย์เรามากกว่านี่เห็นสีปะแพ็กเกจหรูหรามาเฮามากๆฮะตามสไตล์เมคอัพบายมาริโอนี่สีนี้จะเป็นความเป็นฟุกมากกว่าเนาะแต่สีนี้ก็จะมีความเป็นแบบเนเชอรัลมีความเป็นแบบใสๆถือว่าเลือกสีมาไม่เพี้ยนมากนะสีประมาณนี้ก็เหมาะกับฟุกแต่ว่าอันนี้เหมือนจะดูส้มนะดูจากผ่านขวดดูส้มฝาเป็นแบบขาวด้านนะเป็นสีขาวด้านเลยแล้วก็ขวดเป็นแก้วแบบนี้หรูมากหรูมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ฟุกเพิ่งรู้ว่าเขาขายแปรงแยกด้วยฟุกไม่รู้มาก่อนก็เลยสั่งแปรงที่มันคล้ายที่สุดและเร็วที่สุดมาในช้อปปี้นะคือแปรงของ Real Technique นะคะทุกคนที่เป็นแปรงแบบ
ลงรองพื้นที่คล้ายกับของไมโอมากที่สุดอันนี้ฟุกเตรียมผิวมาได้ลองมาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปสวอตสีบนหน้ากันนะคะว่าสีไหนจะตอบโจทย์ฟุกมากที่สุดนะคะขออนุญาตนะคะก่อนที่จะไปสวอตขอรีวิวชุดหน่อยชุดน่ารักมากๆนะคะซื้อมาเองนะคะของพี่นันนิสามณีแบรนด์นะคะทุกคนนั่นเราว่าพี่นันวาดเองหมดเลยนะคะนี่เป็นบาร์หลบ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 บาร์เหลืองบาร์หลบบาร์หลวงอะไรก็ว่าไปนะไม่รู้จะสำเนียงถูกเที่ยไหนดูแบบว่าเสี่ยวเวอร์โอ้ยเที่ยมันเข้าลงตัวไปหมดเลยอ่ะอันนี้เบอร์ 8N นะคะอันนี้ 8N 18W นะคะไม่มีกลิ่นนะคะทุกคน 18W จะเข้มว่ะความรู้สึกโอ้โหเข้มมากมันติดส้มเกินอ่ะฟุกว่าฟุกได้ใช้นี่แล้วแหละอ่ะทุกคนดูอันนี้บนหลังมืออ่ะดูบนหน้าละกันนะ 8W นะอันนี้ 18W อุ้ย 18W ก็ไม่แย่นะก็ดูเป็นแบบฝ่อเดียแทนๆอ่ะเนื้อมีความแบบครีมมี่แมตต์มากๆเลยแบบครีมมี่แบบแม็กสตูดิโอฟิกอะเนื้อเป็นฟิลแน่นๆแบบนั้นอะแล้วสีฟุกก็รู้สึกว่าเพี้ยนทั้งคู่หมายถึงว่าไม่เข้ากับฟุกทั้งคู่เลยคืออันนี้ใช้ได้แหละคือทั้ง2อันฟุกสามารถใช้ได้แต่หมายถึงว่าถ้าพอดีผิวอะก็ถือว่ายังเลือกผิดแต่ต้องไปเลือกใหม่อ่ะมาใช้เบอร์ 16W ทั่วกรอบหน้าก่อนนะคะทุกคนมีชิมเมอร์รู้เลยนี่ไงเช็ดไปแล้วหลังมือมีชิมเมอร์ติดอยู่วิธีใช้ของเขาก็จะเอาลงบนหลังมือนะเท่าที่เห็นเยมาริโอทำนะแล้วก็ใช้แปรงเนี่ยคอแล้วก็ปัดปากเอาอย่างนี้เอานะคะปกปิดปะอยากรู้ไม่ได้ใช้แปรงในการลงรองพื้นมานานมากหลายปีมากแล้วนะคะทุกคนชอบใช้ฟองน้ำมากกว่าตั้งแต่เจอฟองน้ำพี่แก้มกี้ก็คือทุกอย่างก็คือเลิกใช้ทุกอย่างมาใช้ฟองน้ำแก้มกี้อย่างเดียวแปรงเลยเทคนิคแข็งมากแต่รู้เลยว่ามันเป็นงานรองพื้นผิวแบบผิวเวอร์อะแต่ว่าก็ต้องแบบไม่มีรอยสิวไม่มีอะไรอะเฮ้ยแต่อยู่บนหน้าผากแล้วสวยนะไอ้สีรองพื้นอันเนี้ยคือต้องฟองน้ำพี่แก้มกี้ละแปรงของเรียลเทคนิคเอาไม่อยู่มันยังไงไม่รู้ว่ามันใช้ไม่เหมือนมันไม่เข้ากับเนื้อโปรดักต์ของเขาอะป้าบเขาให้จบนะเห็นไหมสูเกี่ยง่ายกว่าเยอะแต่มันไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นนะฟูสุดท้ายมันเป็นสีเข้มควรจะปกปิดรอยสิวได้ดีนะต่อไปใช้เบอร์ 8N นะคะลงกลางหน้าทุกคนเนื้อเขามีความแน่นมากเลยอะแต่มันดูไม่ปกปิดว่ะอุ้ยสี 8N สวยอะผิวใกล้ๆคือนวลๆแบบยุบแบบเหมือนคนใส่เกรนให้ผิวมากเลยอะแล้วก็เอาอยู่ว่ะขนาดผิวฟุกแห้งมากเลยนะเฮ้ยเอาอยู่เฉยเอาจริงนะรองพื้นแบบเนี้ยที่มันไม่ได้เปียกมากแบบวอเตอรี่มากๆอ่ะมันใช้ถ่ายแบบมันสวยนะตัวก็โอเคนะไม่ได้ปกปิดผิวสวยด้วยผิวสวยมากๆเลยแหละตอนนี้สวยแล้วคิดว่าเบอร์เนี้ยก็ใช้ทั้งหน้าได้เหมือนกันเบอร์ 1ไอ้เบอร์ 8เนี่ยใช้ทั้งหน้าได้ทุกคนหน้าฟุกแห้งมากนะแบบเป็นลอกเป็นขุยฟุกกินยาแบบกินยาฮอร์โมนยาแก้อักเสบยาอะไรเยอะมากที่เกี่ยวกับสิวของหมอที่จ่ายมาตอนนี้หน้าไม่เป็นไรเลยคือหน้านวลมากเดี๋ยวเช็คราคาให้ว่าเท่าไหร่ฟุกพรีออเดอร์มาสินค้าพรีออเดอร์ฟุกพรีมาจากร้านนี้นะฮะ Face Luck Cosmetic นะคะทุกคนราคาขวดละ 1,990 ประมาณก็ตีละขวดละ 2,000 อ่ะเกือบ 2,000 ประมาณนั้นค่ะทุกคน30เฉดสีประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับการลงรองพื้นก็คือง่ายวันนี้ดูคำเคลมก่อนเขาบอกว่าอะไรลืมเลยเขาบอกว่ามาริโอเคลมว่ารองพื้นเนี่ยเป็นงานผิวชิ้นมัตเตอร์พีซที่เน้นงานผิวเผยผิวให้ดูเนียนธรรมชาติมากที่สุดแต่ยังปกปิดดีและติดทนยาวนานให้ผิวดูอ่อนเยาว์เปล่งประกายขึ้นทันทีการปกปิดฟุกให้7 เต็ม 10นะก็ดีอ่ะก็7 เต็ม 10อ่ะก็ถือว่าจากรอยฟื้นเยอะก็ดีขึ้นแต่จะต้องบิวนี้ไม่ได้บิวนี้รอบเดียวแต่ผิวสวยเนี้ยให้9 เต็ม 10เลยผิวสวยจริงๆและผิวฟุกแห้งแคลกมากอ่ะซึ่งเนื้อรองพื้นไม่ได้วอเตอร์นะแต่ว่ามันทำให้ผิวฟุกดูนุ่มนวลขึ้นมาอีกอ่ะจากที่มันดูแห้งๆมันกลายเป็นดูแบบดูนุ่มดูนวลขึ้นนะทุกคนโอเคประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ถือว่าดีเลยนะส่วนตัวถือว่าดีแต่ว่าจะลองใช้อีกสักพักแล้วเดี๋ยวยังไงมารีวิวในสตอรี่ต่อแบบว่าปังไม่ปังทุกคนสังเกตได้เพราะว่าถ้าดีฟุกใช้ต่ออยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่ว่า First Edition คลิปเนี้ยบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็ดีเกินที่คิดไว้แต่ไม่ผิดคาดคือมันไม่เฮี้ยอยู่แล้วเพราะว่าเมคอัพมาริโอเขาเป็นเมคอัพอาร์ติสต์อยู่แล้วแบบว่าเขาไม่น่าจะเอาชื่อเสียงมาแลกเหมือนไคลี่ต่อเล่นลายเส้นแต่เราก็ไม่เหมือนกันซึ่งฟุกรู้สึกว่ารองพื้นตัวเนี้ยสวยมากๆเดี๋ยวใช้ให้มากขึ้นกว่านี้แล้วจะได้รู้แบบ
มันจะปังแค่ไหนเราก็รู้เลยว่าใช้ไทยแบบผิวมันสวยมากเพราะมันแบบนวลมากอะทุกคนหน้าผากมันนวลมากแบบเดี๋ยวพวกนี้ไปแต่งหน้าให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนฟินิชลุคนะคะแค่นั้นทุกคนขาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสำหรับลุคนี้รองพื้นดีมากเดี๋ยวคนนี้ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนอะไรแบบว่าเป็นฟีลแบบฟินิชลุคอะไรก่อนให้แบบว่ามันแบบเครื่องประดับชุดเชิ้ตหน้าผมมาแล้วใช่ไหมก็ขัดเครื่องประดับกับแบบท่อนบนอะไรอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวขอไปแต่งองค์แล้วก็ทรงเครื่องไว้เลยนะคะมาแล้วทุกคนค่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยว่าเรียบร้อยอะไรมารีวิวกันเดี๋ยวขึ้นรูปดูก่อนสวอตหลังจากผ่านไป1 ชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคนมีความแบบมันไม่ได้ถึงกันมันไม่ได้เป็นฟิลสีดรอปลงนะส่วนตัวฟุกนะที่มองผ่านโทรศัพท์ฟุกรู้สึกว่ามันมีความแบบแนบสนิทผิวขึ้นแบบดูเป็นผิวมากขึ้นอ่ะไม่ใช่เป็นการดรอปแบบอุ๊ยดูหน้าหมองขึ้นหรือสว่างขึ้นแต่เป็นการแบบว่าเข้าผิวมากขึ้นฟิลนั้นมากกว่าแล้วฟุกก็ตอนนี้แต่งหน้าไปประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะคะทุกคนก็ผิวหน้าสวยมากคือแบบคือหน้าจากแห้งๆอ่ะทุกคนมันเอาอยู่มากเลยอ่ะรู้สึกว่าเป็นรองพื้นผิวสวยอ่ะรู้สึกเลยว่ารองพื้นเนี่ยผิวสวยมากแล้วก็แบบเชื่อว่าได้ใช้อีกแน่นอนแต่ก่อนอื่นคืออะไรต้องซื้อกระจกใหม่นะครับแรกใครอยากลองนะฟุกบอกเลยว่าผิวไหนก็เอาอยู่ผิวแห้งคือเอาอยู่ผิวมันฟุกว่าก็เอาอยู่เพราะว่าเนื้อมันเนี่ยมีความเป็นแบบครีมมี่แต่ไม่ได้แมตต์นะแล้วก็ไม่ได้ครีมจ๋าเป็นฟีลแบบทุกไทยใช้ได้ผิวทุกไทยใช้ได้เลยแล้วก็ราคากำลังดี1,900ทุกคนฟุกพี่มาร้านอาจจะมีร้านอื่นถูกกว่าแพงกว่าก็แล้วแต่ฟุกก็ได้มาในราคา1,990นะคะจากร้านเฟียสลักคอสเมติกนะคะก็อยากไปได้ก็พีที่ร้านนี้ได้ฟุกพี่ประจำร้านนี้อยู่แล้วส่วนตัวคือชอบรองพื้นมากๆแล้วก็เลยจะสั่งใหม่อีก2 อันเลยเพราะว่ารู้สึกว่าสียังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ต้องกับวันนี้ไม่ได้ใช้คอนโทรลครีมนะคะกูใช้เป็นรองพื้นของเขานั่นแหละเบอร์ 18W ค่ะทุกคนไม่ได้เอาเชดดิ้งมาทำเลยเพราะรู้สึกว่าของเขามีความส้มแล้วดูบลอนด์ดีก็เลยแบบเอามาบลอนด์หน้าแทนนะฮะส่วนตรงกลางหน้าก็คอนซีลเลอร์ต่อด้วยปกติเลยตามนั้นก็ผิวออกมาคือแบบนี้ส่วนใต้ตาก็เป็น Caran Beauty นะคะทุกคนทำให้หน้าพุ่งแบบนี้โอเคค่ะทุกคนสับรีวิวนะฮะรองพื้น Makeup Mario นะถือว่าชอบมากๆเลยก็คือที่อย่างที่บอกคือต้องไปซื้อเพิ่มอยากให้ทุกคนที่ชอบแต่งหน้าอะไรเงี้ยที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบชอบเล่นเครื่องสำอางชอบชอบอะไรเงี้ยลองดูเพราะว่ามันสนุกแล้วก็ได้แบบลองเจอรองพื้นอะไรใหม่ๆเพราะว่า 4-5 ปีก่อนก็มันติดรองพื้นที่แบบดีอยู่แล้วก็ติดไม่คิดจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยใช้ True Matte มาตลอดทุกวันนี้เราเลยเอาสูตรไม่ใช่ไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าไม่กล้าลองใหม่ๆพอลองปุ๊บรองพื้นมีหลายแบบหลายการเล่นหลายแบบเทคนิคการเล่นเยอะมากเพราะฉะนั้นสนุกดีกับการเปลี่ยนรองพื้นสนุกดีค่ะทุกคนนั่นแหละทุกคนก็ใครอยากให้ฟุกทำนะฮะรีวิวเครื่องสำอางจากอเมริกาอะไรต่างๆก็เม้นบอกได้อะไรที่แบบดังอะไรที่คนสนใจเยอะนะฟุกจะหยิบมานะแต่เนี้ยสนใจเองรู้สึกว่ามันเป็นไวรัลมากๆนะเพราะว่ามันดังมากที่อเมริกาไอของเมอามาติคนเนี้ยก็รู้สึกว่าสักหน่อยเผื่อแบบมีคนที่ติดตามช่างแต่งหน้ายีคิมคาเดเชียนเหมือนฟุกนะฮะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะฮะเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับคนที่แบบกำลังลังเลอยู่แน่นอนนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ฟุกขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชอบนี้มากอย่าลืมกด subscribe ชอบนี้มากหรือว่าสื่อกระดิ่งกริ๊งมันใจนะฟุกเลยนะคะสวัสดีฟุกกับตัวลายก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปสอนแต่งหน้าลุคนี้คือฟุกจะทำเป็นแบบเป็นพาร์ทเลยคลิปละ2-3 นาทีทำแบบยาวๆเลยก็คือสอนแต่งหน้าทีละขั้นตอนเช่นการลงรองพื้นจบ1 คลิปเลยแบบรองพื้นคือรองพื้นตั้งหากคือแต่ละคลิปจะแยกๆเป็นพาร์ทๆไปเลยเพื่อให้ทุกคนดูคลิปง่ายๆเผื่อแบบเลือกดูเอาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแล้วก็ลุคทั้งลุคเนี่ยก็จะเป็นลุคประมาณนี้แบบว่าเป็นซอฟต์แกรมแบบง่ายๆก็ฝากติดตามด้วยนะคะลุคนี้เป็นลุคใส่ฝองง่ายๆที่ฟุกรู้สึกว่าแต่งเมื่อไหร่ก็สวยแต่งเมื่อไหร่ก็เอาอยู่จะงานสุภาพงานฟาดงานอะไรก็เอาอยู่ด้วยลุคนี้แน่นอนค่ะทุกคนแล้วก็สีลิปนี้เป็นของ Caran Beauty นะคะยังไม่วางขายค่ะบอกไว้เฉยๆ